มาเด้อพี่น้องขยับมานั่งไม่จิกเข้ามาโฮมกันไกลๆเตาถ่านแน่เมื่อนี่กาแฟข่อยส่งแบบเข้มข้นจัดเต็มย้อนว่าบรรยากาศบ้านหน่อยหน้าสวรรค์ยามนี้มันนัวซั่วบ้านว่าสิมีพายุใหญ่เข้าหลังจากคณะทองไพร่เมืองกรุงกลับไปแล้วลือกันว่าพวกมันปากพลอยเว้าเรื่องเขียวหมูตานกับงัวธนูของครูทิมไปทั่วจนของดีของครูทิมเพิ่นดังกระช่อนไปไกลแต่ความดังมันก็พาความซวยมานำมื้อนี้ข่อยสิเล่าตอนจบของทริปทองไพร่ล่วงโลกและจุดเริ่มต้นของงานเขาครูทิมให้ฟังเสาร์มื้อนี้แสงแดดซองลอดพุ่มไม้ลงมาแต่พวกพร่านนำทางเฮ้าทั้งพร่านเพชรครูทิมบักโจและบักเดียวย่างออกจากมุ้งแบบหัวหมุนติ่วปานคนเมาข้างย้อนเหล่าขาว40ดีกรีที่พกเข้าป่ามาพอสร้างเหล่าครูทิมเพิ่นกับเฝ้าเอิ้นหมู่มาโฮมกันแล้วเล่าเรื่องความฝันเมื่อคืนให้ฟังทันทีพร่านเพชรเมื่อคืนข่อยคือนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นข่อยเห็นคนแปลกหน้ามันยองเข้ามาหาข่อยแต่มันยังบ่ทันได้แตะโตข่อยดอกบักงัวธนูที่แขวนไว้มันก็ซองแสงแดงจึงครึ่งแล้วก็มีเงางัวโตบักเอกพุ่งใส่คนนั้นจนมันห้องจากสลบไปเลยครูทิมเหล่าพลังเอามือลูบหัวงัวธนูคู่ใจตัดกลับมาทางฝั่งเมืองข่าวเรื่องของดีครูทิมมันดังคักจนมีพวกนักล่องของแอบเข้ามาในหมู่บ้านเฮาช่วงดึกวันโกนมีคนแปลกหน้าใส่ไอ้โมงปิดหน้าปิดตาแอบยองเข้ามาที่อาคารเลี่ยนใหม่เก่าที่ครูทิมนอนอยู่ดีๆเสียงปืนดังกึกกระสุนพุ่งเจาะหน้าอกครูทิมจนล้มหงายท้องปางง่างสภาพครูทิมนอนสลบเหมือดหน้าซีดปานไก่ต้มแต่ถ้าบักคนยิ่งมันสังเกตดีๆสิเห็นว่าบ่มีเลือดสาดกระเซ็นเลยจักนิดคนยิ่งมันเห็นครูทิมล้มก็นึกว่าตายแล้วมันก็ฝ่าวใส่ตีนม้าแลนเอาจากโรงเรียนหวังจะเอาชีวิตรอดแต่มันลืมยังไปอย่างหนึ่งบ่พี่น้องบักงัวธนูของครูทิมมันบ่ได้รับน้ำเด้วัวธนูแผลงฤทธิ์ทันทีที่คนยิงก้าวพ้นเขตโรงเรียนเสียงคำร่ามดังก้องปานฟ้าผ่าร่างวิญญาณงัวธนูโตบักเอกสองแสงทองจ้าพุ่งพรวดออกจากหิ้งพระเคลื่อนที่ชนร่างคนยิ่งกระเด็นหวือไปในเงามืดพอชาวบ้านกับพวกพรานเพชรไปพ่อร่างคนยิ่งปรากฏว่ามันโดนงัวธนูขวิดตายคาที่และที่สำคัญพ่อเอาไอ้โมงออกไทบ้านถึงกับตาเหลือกตกขีดตึกตกใจสุดขีดเพราะคนตายคือลูกหลานคนใหญ่คนโตในจังหวัดเศร้ามืดต่อมาทางตำรวจจากอำเภอกระพากันยางอาจเข้ามาในหมู่บ้านเฮาหน้าตาตื่นกลัวคักขาดขันเอาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นครูทิมได้แต่ยิ้มวิทยาศาสตร์ก็ช่วยได้แต่บางเทื่อก็ต้องใส่ของดีมาสู่กับของชั่วครับกาแฟข่อยเบิดแก้วพอดีเรื่องราวความซวยของครูทิมยังบ่จบง่ายดอกพี่น้องมาเด้อพี่น้องขยับมานั่งไม่จิกเขามาโฮมกันไกลๆเตาถ่านแน่กาแฟมื้อนี้ค่อยต้มเดือดหอมฟุ้งปานดอกจานบานย้อนว่าเรื่องที่จะเล่ามื้อนี้มันหยดปันนางกลางแปลงทุนลาหลังจากที่ลูกชายคนใหญ่คนโตโดนงัวธนูครูทิ่มควิบตายคาที่งานนี้เรื่องบ่จบง่ายๆดอกพี่น้องอีพ่อของบักคนตายมันเครียดคักหน้าดำหน้าแดงปานสิคาบลูกแก้วมันใส่อำนาจเงินอำนาจมืดบีบตำรวจทั้งอำเภอให้เอาผิดครูทิ่มให้ได้ขอหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพะนะแต่ตำรวจเพิ่นก็มึนตึบย้อนว่าหลักฐานบ่มีผีบ่เป็นใจตรวจศพเบิงก็มีแต่รอยขวิดของสัตว์บักเอกบ่มีรอยกระสุนบ่มีรอยมีดกล้องวงจรปิดก็บ่มีพยานไพ่บ้านก็เว้าเสียงเดียวกันว่ามันแอบเข้ามาล่องของเองงัวโตบักใหญ่พุ่งออกมาขวิดมันก็สมควรตายแล้วตำรวจเลยเอ็ดหยังบ่ได้สั่งฟ้องบ่ลงย้อนหลักฐานมันเบิดท่าพอเอาผิดทางกฎหมายบ่ได้อีพอมันเลยโสสุดโตใส่วิธีสกปรกจ้างนักเลงคุ้มบอลจากต่างถิ่นหน้าตาเสือสิงกระทิ่งแรดสะพายปืนมีดคบขี่รถกระบะเข้ามาฟุ้นตลบในหมู่บ้านน้อยนาสวรรค์เฮาก่อกวนไทบ้านพวกมันยางอวดเบงเลาะลายด่าท่อชาวบ้านคู่เข็นเด็กน้อยทำลายเข่าของหวังจะให้ไทบ้านย่านจนอยู่บ่เป็นสุขแล้วกดดันครูทิม
ตกย่ามแรงขณะที่ครูทิมกำลังสอนหนังสือเด็กหน่อยอยู่บนอาคารใหม่เก่าพวกนักเลง4-5 คนย่างอาดขึ้นมาบนโรงเรียนถือไม้ถือมีดทำท่าสิยิงครูทิมบักครูนาขาวมึงแน่คักบอเสกงัวขาคนมากูสิควิดมึงแท่นงัวหัวหน้านักเลงตะโกนลั่นหน้าตาหืนกระหายครูทิมเพิ่นนิ่งปานพระประธานเพิ่นค่อยๆว่างช็อกแล้วหยิบงวดธนูหุ่นสำริดตัวน้อยที่หอยข้อออกมากำไว้แน่นพลางท่องคาถาปูเจ้าวัดเบาๆนะโมพุทธายะองครักษ์งัวธนูสยบมารร้ายทันใดนั่นเองครับล่มหัวกุดล่มหมุนพัดวืบเข้ามาในห้องเรียนกลิ่นสาบงัวปลาแรงคักพวกนักเล่งตกใจแง้มไปทั้งประตูสภาพที่พ่อก็คือเงางัวปลาโตบักเอกสูงชนเพดานตาแดงจึงครึ่งตาแดงกำหน้าขัวพ่นไฟออกรูดังกึบมันคำร่ามเสียงตำปานแผ่นดินไหวงัวธนูพุ่งพรวดเข้าใส่พวกนักเลงไม่มีดที่พวกมันถือมาลุดมือตกล้นระเนระนาดหัวหน้านักเลงโดนงัวธนูชนกระเด็นตกบันไดโรงเรียนไปพร้อมกับลูกน้องสภาพมุนอุ้ยปุ้ยพวกนักเลงพอสางเมาปานปริกทิ้งพากันใส่ตีนหมาแล่นหนีสุดชีวิตวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านฝุ่นตลบปานพายุลือกันว่าพวกมันวิ่งจนตีนเปิดคือวิ่งจนฟ้าเท่าฉีกขาดบอกกล้าหันหลังมาแหยมหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์อีกเลยสะใจบ่พี่น้องคิดสิมาลองดีกับคนมีของดีเพิ่นซื้อสัตว์คักองครักษ์งวดธนูดูแลเจ้านายเพิ่นอย่างดีแท้ๆกาแฟข่อยกระเบิดพอดีเรื่องนี้สอนให้หูว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอเด้อมาเด้อพี่น้อง ขยับมานั่งไม่จิกเข้ามาโฮมกันไกลๆเตาทานแน่กาแฟมื้อนี้ข่อยต้มเดือดหอมฟุ้งปั้นดอกจานบานย้อนว่าเรื่องที่จีเล่ามื้อนี้มันหยดปั้นหนังกลางแปลงพุ่นล่ะเรื่องบักลูกสอพะล่อคนใหญ่คนโตตายบ่ฟื้นงานนี้อีพอมันบ่ยอมจบง่ายๆดอกอีพอบักคนตายมันเครียดจนหน้าเขียวหน้าเหลืองมันใส่อำนาจเงินอำนาจมืดบีบตำรวจบ่ได้มันเลยหันไปพึ่งทางไสยศาสตร์สายดำพะนะมันใส่หน้าไปติดต่อจ้างหมอผีเขมรภูมิวิชาแก่กล้าลือกันว่าเลี้ยงผีพร่ายเสกตะปูเข้าท้องคนใดพันปลอกกล้วยจ้างมาในราคาแสนแพงหวังจะให้มาปล่อยของทำลายงัวธนูองคลักษ์ของครูทิมให้มุนอุ้ยปุ้ยตกกลางคืนหมอผีเขมรเริ่มทำพิธีในป่าสาแถบชายแดนมันสวดคาถาพลายกระสิบปล่อยเง่าดำทมินลอยละล่องมาตามสายลมหนาวมุ่งหน้าสู่บ้านหน่อยหน้าสวรรค์หวังจะถล่มบ้านคุทิมให้ลาบขาดแต่มันลืมคิดพ่อยังไปอย่างหนึ่งบ่พี่น้องหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์บ่แม่นหมูสิให้ไข่มาเคี่ยวเล่นๆเด้ขณะที่ของดำกำลังจิลอยเข้าเขตหมู่บ้านปู่บ้านเทพาลักษณ์ประจำหมู่บ้านท่านเสด็จขึ้นมาทันทีท่านแผ่บารมีคุ้มครองหมู่บ้านแสงสว่างจ่าส่องสว่างขึ้นกลางดงทึบของดำหมอผีเขมรตั้มเข้ากับกำแพงแก้วบารมีปู่บ้านดังตุ้มกระเด็นตีกลับไปหาเจ้าของพิธีขณะเดียวกันพอใหญ่สิทธิ์เสียวคู่ทิมผู้นี้ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเพิ่นนอนละเมื่ออยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพิ่นหูโลดว่ามีของบ่ดีเข้ามาเพิ่นหยิบขันน้ำมนต์สวดคาถาปัดเป่าของดำซอยบารมีปู่บ้านอีกแรงของดำเลยมุนอุ้ยปุ้ยปั่นพังพินาศบ่ท่านได้เข้าถึงเขตบ้านคุดทิมจักน้อยเลยฟังหมอผีเขมรที่ป่าซาพอของดำตีกลับมันก็กระอักเลือดดำๆออกมาทันทีวิญญาณพลายที่เลี้ยงไว้ก็หันมาเล่นงานมันเองหน้าตามันสยองคักมันหูเลยว่ามันพอของจริงเขาแล้ววิญญาณปู่บ้านตามไปคุกคามมันถึงหม่องหมอผีเขมรหูโลดว่าขันบรีไปขอขมาเพิ่นเอาตายแท้ๆเศร้าตรู่วันต่อมามีรถกระบะขับมาเบรกฝุ่นตลบเข้ามาในหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์หมอผีเขมรหน้าตาสีดเผือด
ย่างลงมาเซ่สวดเข้ามาในหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์ตรงไปที่ศาลปู่บ้านมันคลานเขาเข้าไปกราบก้มหน้ายอมรับผิดขอขมาปู่บ้านปันสิขาดใจข้าหน่อยผิดไปแล้วข้าหน่อยสิบอกกาล่องดีอีกแล้วสมนำหน้ามันนอพี่น้องคิดสิมาปล่อยของใส่คนมีบารมีงัวธนูดูแลมีปู่บ้านคุ้มครองมันก็สมควรโดนแบบนี้ละครูทิมเพิ่นก็ยังนอนหลับปุ๋ยบ่หูเรื่องหยังเลยสบายใจคักมื้อนี้กาแฟข่อยเบิดแก้วพอดีเรื่องนี้สอนให้หู้ว่าความดีย่อมชนะความชั่วเสมอเด้อมาเด้อพี่น้องขยับมานั่งไม่จิกเข้ามาโฮมกันคือก่อนคือเก่ามื้อนี้กาแฟของข่อยมื้อนี้ส่งแบบขมปานดีมีต้มเลยเด้อพี่น้องย้อนว่าบรรยากาศมื้อนี้มันมีแต่กินข้าวเลือดกับกลิ่นดินปืนลอยมาแต่ไกลเรื่องราวของความแค้นมันบ่ยอมจบง่ายๆเมื่ออำนาจเงินมันซื้อความตายได้หลังจากหมอผีเขมรแตกกระเจิงปานหมาถึกน้ำห่อนอีพอบักคนตายมันก็ศูนย์คักศูนย์จนสนตีนสิแตกหน้ามันมืดตามั่วเบิดแล้วไสยศาสตร์ก็เฮ็ดหยังบ่ได้กฎหมายก็เอาผิดบ่ได้มันเลยงัดไม่ตายสุดท้ายออกมาใช้อำนาจเงินจ้างทหารพร่านเก่าพวกมือปืนรับจ้างเดนตายที่เคยผ่านสมรภูมิรบมาโชคโชนจำนวน5 คนมาจัดการขันเด็ดขาดคำสั่งคือหลอกพวกมันเข้าป่าลึกขาบักครู่ทิมซะแล้วชิ่งเอาเขียวหมูตันกับงัวธนูมาให้กูช่วงสายๆของมือหนึ่งมีรถ4 วิวแต่งสิ่งขั้นบักใหญ่แลนฝุ่นตลบเข้ามาจอดกึกอยู่หน้าเฮือนพ่อใหญ่เคนผู้ใหญ่บ้านของเฮาชายชกชะกัน5 คนใส่ชุดเดินป่าไล่พร่างเต็มยศสะพายเป้ใบใหญ่ย่างอาดเขามาหาพ่อใหญ่เคนซึ่งนั่งอยู่กับพร่านเพชรกับครูทิมอยู่แค่ใต้ทุนเฮือนบักหัวหน้ากลุ่มบ่เว้ามากมายว่างเงินสดปึกใหญ่ลงถึงแค่ไม่ไผ่แล้วว่าพวกข่อยเป็นนักวิจัยสัตว์ป่าอยากจ้างพร่านเพชรกับครูทิมพาเข้าป่าลึกแถบดงพญาไฟเงินนี่แค่ค่ามัดจำขากลับสิให้อีกทอตัวหัวหน้ากลุ่มทหารเก่าเว้าเสียงแข็งแววตาบ่มีแววของนักท่องเที่ยวจักเม็ดพร่านเพชรผู้เจนป่าแนมเบิงลักษณะการยืนการจับสายกระเป๋าและสายตาที่แข็งกร้าวของพวกมันเพิ่นกะหูโลดกลิ่นข้าวเลือดกับกลิ่นดินปืนมันหึงออกมาจากโตพวกมันยังบ่นับห้อยสักยันกับห้อยแผลเป็นถึงข้อเด้อส่วนครูทิมเพิ่นก็นั่งนิ่งแต่ในใจเพิ่นหูดีย้อนว่าบักงัวธนูที่เพิ่นพกติดโตมามันสั่นกึกแล้วก็ห้อนจีปานทานไฟอยู่ในกระเป๋าเสื้อปานสิเตือนเจ้านายว่าภัยมาหอดโตแล้วเด้อแทนที่สิปฏิเสธพรานเพชรกลับสะแยะยิ้มมุมปากแล้วหันมาสบตาครูทิมปานหูใจกันพรานเพชรกวาดเอาเงินปึกนั่นลงกระเป๋าโหลดได้ตัวอยากไปป่าลึกข่อยก็สิพาไปแต่บอกไว้ก่อนเด้อป่าแถวนั้นมันกินคนไผบ่แน่จริงระวังได้ฝังรากอยู่พุ่นเด้อครูทิมก็ยิ้มรับบ่เป็นหยังครับพรานเพชรเดี๋ยวข่อยสิไปซอยดูแลความปลอดภัยให้พวกเพิ่นเองช่วงเช้าของมื้อต่อมาขบวนท่องไพร่ก็เริ่มออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกกลุ่มทหารเก่าพากันซ่อนอาวุธสงครามทั้งปืนพกมีดสั่นไว้ในเป้อย่างมิดชิดพวกมันแอบส่งสิกหากันตลอดทางหวังว่าพ่อลึกเขาไปหอดมองลับตาคนเมื่อใดสิเด็ดหัวครูทิมทันทีแต่พวกมันบ่ฮู้ดอกว่ากำลังย่างตามหลังพร่านเจ้าทินที่หูจักทุกตารางนิ้วของป่าและกำลังสิเจอกับอาถรรพ์ของงัวธนูที่รอเวลาสิควิดคนซั่วให้ใส่ไหลอ้าวกาแฟเบิดแก้วพอดีพี่น้องงานนี้พรานเพชรกับครูทิมเพิ่นตั้งใจสิพาพวกทหารเก่าไปเชือดกลางป่าให้เข็ดหลาบ